สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC ครับเป็นชิ้นส่วนต่างๆข้องอต่างๆที่เหลือเศษนะครับผมเป็นข้อท่อตรงนะครับผมแล้วก็ข้องอส่วนต่างๆทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานครับทำเป็นขาตั้งกระถางต้นไม้กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากท่อ PVC ครับผมท่อน้ำประปาครับ